สวัสดีครับผมเม้งโยรัชดานะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์นะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศภายในงานกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันดีกว่านี่เดี๋ยววันนี้พาไปดูพิตตี้ดีกว่าครับพิตตี้สวยๆเยอะเลยนะครับหลายคนนะครับในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับของโยรัชดาเอาออกมาไลฟ์หน่อยครับผมรบกวนนะครับหยิบเพจมาไลฟ์หน่อยเรียกคนเข้างานหน่อยตอนนี้เพจสวิตคนดูไป500คนแล้วนะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับเต้นกันลงเต้นจริงๆไม่ค่อยชอบเต้นไม่ค่อยเป็นคนที่อายคือบอกเลยนะครับใครดูจากเพจแล้วนะครับผมแม่งไม่หยุดให้แม่งต่อนานๆเราจะบ้านมาทีนะครับผมอยู่บ้านเป็นเที่ยจะบ้านเป็นแบบนี้นะครับใครที่ดูจากเพจนะครับ MC ยุทธค่ะเจ้าของกระซิบมาว่ามีส่วนลดพิเศษให้ 10,000 บาทนะครับถ้ามาดูจากเพจมานะครับผมมาได้เลยนะครับมาหาคุณจิ๊กนะครับเดี๋ยวต้องแพนไปที่คุณจิ๊กนิดนึงครับคุณจิ๊กนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับอันนี้คุณจิ๊กนะครับแล้วก็ส่องไปที่เสื้อสีขาวครับอันนี้ภรรยาคนที่1ของคุณจิ๊กครับผมเดี๋ยวค่ะมันมีคนเดียวมีคนเดียวนะครับผมมันไม่น่าจะมีหลายคนนะคะครับผมคุณคะให้ผิดหวังจากคุณก็มารับหมีมาเลยนะคะได้เลยครับผมเดี๋ยวต่อมาครับเรามาดูบูธต่อมาตอนนี้เรามาชมบูธของเราครับโยรัชดาเอาเจ้าจะพาทัวร์เอาเจ้าเต้นกันจนไขข้อเสื่อมกันเลยทีเดียวนะคะบูธต่อมาเป็นของใครครับคุณลิซ่าโยรัชดาค่ะเดี๋ยวคุณไปตามเจ้าของมาหน่อยไปตามเจ้าของมาสังเกตว่ามาบูธไหนเลยเจ้าของไม่อยู่ทุกแม่งมากหายนะครับเจ้าของอยู่ไหมคะแว่นนั่นน่ะแว่นนู่นน่ะแว่นน่ะรอนั่นน่ะด้านนี้เลยค่ะบาสมาด้วยมาช่วยแบงค์หน่อยต้องเดินเข้ามาตามถึงในบูธโอ้โหเดี๋ยวเจ้าพามาดูรถสปอร์ตนะครับพามาดูรถสปอร์ตกำลังจะจองเจ้าพามาดู 420D F32 M Sport นะครับคันนี้แล้วขับแล้วเท่มากเลย 420D นะคะเครื่องดีเซลโอ้โหสวยมากนะครับ BM คันนี้นะครับสวยจริงค่ะแล้วส่วนต่อมานะครับนี่แคมรี่ครับแคมรี่เจ้าแคมรี่คันนี้วิ่ง18 โลนิวแคมรี่นะครับวิ่ง18 โลนะครับแดงนะครับโอ้ยคันนี้ได้รางวัลมาจากอิชิตันนะครับได้อิชิตันโอ้โหดีครับเจ้าเดี๋ยวเจ้าพูดหน่อยให้ไมค์เจ้าก่อนเจ้าก็พูดได้ไม่ได้เต้นเป็นอย่างเดียวค่ะก็รถคันนี้นะคะวิ่งน้อยมากนะคะเพราะว่าเจ้าของนะคะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลนะคะแคมรี่จากอิชิตันนะคะแล้วเขาก็ไม่ใช้นะคะก็เลยเอาปล่อยทิ้งราคานะคะตอนนี้ปล่อยอยู่ที่1,190,000 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมโปรโมชั่นมากมายนะคะมีประกันใช่ไหมคะพี่ได้ครับมีประกันนะคะแล้วก็มีดาวด้วยนะคะใครสนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะคะของเจนโยรัชดาโฆษณาอย่างนี้พี่โยต้องมีเลี้ยงไอติมน้องๆนะคะฝากอะไรถึงพี่โยหน่อยค่ะพี่โยค่ะถ้าพี่โยไม่มาภายใน5 นาทีพวกหนูจะยืนเต็นท์ค่ะเหรอพี่โยเขาไลน์บอกว่าวิธียืดเต็นท์มีอยู่2 วิธีวิธีแรกคือหนูต้องตั้งใจทำงานวิธีที่2ล่ะคะเป็นเมียเจ้าของเต็นท์
ข้ามทางลัดไปเลยค่ะ อันดับที่เท่าไหร่คะพี่ เราไปต่อครับไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อบูธต่อมาฝั่งนู้นครับบูธสุดท้ายแล้ว เชิญนะครับ บรรยากาศในงานสนุกเลยนะครับ เชิญคุณลูกค้า โอ้ ทุ โห กท่าน ออ นะค เจ้า รับ ออนทัวร์นะครับออเจ้าตอนนี้มาดูทุก นะครับบรรยากาศในงานก็สนุกคึกคืนนะครับ ขอเชิญท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็มาสนุกร่วมกันในงานนะครับมอเตอร์โชว์เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 นี้นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายโปรโมชั่นดีๆจากทางโยรัชดานะครับรับประกันเรื่องชนหนักตัดต่อจมน้ำไฟไหม้ไม่สามารถโอนเล่นทะเบียนได้นะครับเรารับประกันซื้อคืน 100% นะครับพร้อมโปรโมชั่น 2.59% ในงานเลยนะครับจัดง่ายผ่านไวนะครับอนุมัติไวอนุมัติในงานเลยนะครับผมนะครับรถสวยๆเรามีเยอะแยะเลยนะครับผมท่านใดที่อยากจะหารถในช่วงเวลานี้นะครับรับรองท่านได้รถสวยได้รถดีแน่นอนนะครับรับประกันความพึงพอใจกันแน่นอนราคาก็เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับผมงานนี้นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับท่านใดถ้าไม่สะดวกมาที่งานเมืองทองนะครับก็สามารถแวะไปชมรถที่เต็นท์โยรัชดาได้เลยนะครับยังมีรถสวยๆดีๆให้ท่านนะครับรอท่านอยู่ที่เต็นท์นะครับโปรโมชั่นเดียวกันกับที่งานมอเตอร์โชว์นี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยเรื่องราคาพิเศษนะครับท่านใดที่สนใจรถรุ่นไหนนะครับไม่ได้เห็นในงานผมพาดูแล้วยังไม่เห็นสามารถอินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามนะครับในเพจ Facebook ของโยรัชดาได้นะครับอินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยหรือทางช่องทาง LINE แอดก็ได้นะครับโอเควันนี้ผมเม้งโยรัชดานะครับกล่าวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะช่วงเย็นๆอาจจะมีกิจกรรมอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้คุณลูกค้าดูกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ